iPodShop DIY วันนี้พบกับ Akara Wireless Relay Controller 2 Channel ครับ ซึ่งคุณสมบัติก็คือเป็น Zigbee Smart Switch Module 2 Channel นั่นเอง โดยตัวสวิตช์มีขนาดอยู่ที่ 49.3 x 46 x 24 มิลลิเมตรครับ แรงดันไฟเลี้ยงใช้ได้ตั้งแต่ 100 ถึง 250 โวลต์ AC ซึ่งสวิตช์รุ่นนี้จำเป็นต้องใช้สายนิวตันด้วยนะครับ รองรับโหลดสูงสุดได้ 10 แอมป์หรือ 2,500 วัตต์ การเชื่อมต่อไร้สายด้วยสัญญาณ Zigbee ควบคุมการทำงานด้วยแอปพลิเคชัน Akara Home หรือ Mi Home ครับ รองรับ Apple HomeKit และการสั่งงานด้วยเสียง ตัวสวิตช์มาพร้อมกับสายอากาศภายนอกแบบนี้ครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรับส่งสัญญาณ Zigbee ที่ด้านหน้ามีสวิตช์ใช้สำหรับรีเซ็ตเพื่อเข้าสู่โหมด Pairing นะครับ ใช้การกดค้างไว้ 5 วินาที และอีกหนึ่งหน้าที่ก็คือใช้สั่งเปิดปิดรีเลย์ทั้ง 2 Channel พร้อมกัน โดยการกดสั้นๆ 1 ครั้งครับ การต่อสายไฟเข้ากับตัวสวิตช์นะครับให้ต่อสายนิวตันเข้ากับช่อง N ครับแล้วก็ส่วนของสายลายให้เข้าที่ช่อง In ที่ว่างอยู่โดยสายจัมเปอร์สีแดงนี่ต้องต่อไว้ตลอดนะครับและนี่คือข้อควรระวังนะครับหรือว่าถือเป็นคำเตือนห้ามจ่ายไฟให้กับตัวสวิตช์นะครับถ้าไม่ได้ต่อจัมเปอร์สีแดงระหว่างL และ In ที่ว่างอยู่แบบนี้นะครับเนื่องจากว่าจะทำให้ตัวสวิตช์เกิดความเสียหายได้ครับอันนี้คือเจอมากับตัวแล้วนะครับและเมื่อแกะแผงวงจรภายในออกมานะครับก็จะมีจุดที่ทำให้ผมแปลกใจก็คือเพื่อนๆจะเห็นตรงนี้นะครับจะมีช่องว่างอยู่โดยวงจรเนี่ยถูกออกแบบมาให้สามารถใส่อุปกรณ์ได้อีกนะครับ1ตัวซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ประเภทวาลิสเตอร์นะครับวงจรสวิตช์มาตรฐานดีๆนะครับปกติเนี่ยเขาก็จะใส่อุปกรณ์วาลิสเตอร์มาให้นะครับก็อาจจะป้องกันกรณีไฟกระชากไฟดับไฟกลับมาติดเนี่ยมันจะมีอาการไฟกระชากครับอุปกรณ์วาลิสเตอร์ก็จะช่วยในกรณีนี้ได้นะครับหรือว่าในพวกปลั๊กพ่วงต่างๆนะครับที่คุณภาพดีๆเนี่ยเขาก็จะมีใส่มาให้ในเมื่อโรงงานไม่ใส่มาให้ครับผมก็จัดเองซะเลยนะครับใส่เข้าไปซึ่งวาลิเตอร์ตัวนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับจากสมาร์ทสวิตช์ตัวเก่าๆไม่ได้ใช้ก็ยืมมาใส่ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะซื้อมาใส่เองก็ตามร้านค้าออนไลน์มีขายครับตัวละไม่กี่บาทและนี่ก็เป็นการต่อวงจรโดยสมบูรณ์นะครับโดยเราใช้เอาพุททั้ง2 Channel นะครับ L1 L2 แล้วก็ต่อสวิตช์2 Channel เลยการต่อโหลดหรือว่าหลอดไฟก็ L1เข้าที่ขั้วหลอด1ขั้วนะครับแล้วก็ L2 ก็มาเข้าที่ขั้วหลอดอีก1หลอดส่วนนิวตันนะครับก็คือจัมป์ถึงกันนะครับจากหลอด1หลอดนะครับมาเข้าอีกหลอดหนึ่งแล้วก็จัมป์ไปเข้านิวตันของนิวตันรวมนะครับในส่วนของสวิตช์นะครับสวิตช์ก็จะมี2 Channel ใช่ไหมครับก็คือการทิกเกอร์เนี่ยก็จะใช้ไฟจาก L นะครับมาทิกเกอร์ก็คือเราก็ใช้ไฟL เดียวกันเนี่ยนะครับที่เข้าเป็นไฟเลี้ยงเนี่ยมาเข้าที่สวิตช์ Channel 1 ก่อนนะครับแล้วก็ต่อจาก Channel 1 เข้าไปที่ Channel ที่2นะครับซึ่งไฟเมื่อเรากด On Switch เนี่ยก็คือจะมาออกด้านล่างใช่ไหมครับก็จะมาทิกเกอร์ที่ S1 อีก Channel หนึ่งก็คือมาทิกเกอร์ที่ S2 นะครับก็เป็นการสั่งงานให้สวิตช์แต่ละ Channel ทำงานเมื่อครบวงจรแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองจ่ายไฟให้กับตัวสวิตช์นะครับที่ตัวสวิตช์ก็จะมีไฟ LED สีฟ้านะครับเป็นไฟบอกสถานะนะครับตอนนี้เรายังไม่เชื่อมต่อกับแอปนะครับเดี๋ยวผมจะลองสั่งงานให้เพื่อนๆดูก่อนซึ่งตัวสวิตช์ที่ด้านบนนะครับจะมีปุ่มเนี่ยเราก็สามารถใช้ปุ่มตัวนี้สั่งงานได้ครับเมื่อเรากด1 ครั้งก็จะเป็นสั่ง on สวิตช์ทั้งคู่แบบนี้เมื่อเรากดอีกครั้งหนึ่งก็ปิดทั้งคู่การสั่งงานด้วยสวิตช์ภายนอกเราสามารถสั่งงานแยกแต่ละ Channel ได้เลยนะครับวิธีเชื่อมต่อสวิตช์เข้ากับแอป Akara Home ครับแตะที่เครื่องหมายบวกเลือกประเภท Switch and Plug แล้วก็เลื่อนลงมาอยู่ท้ายๆเลยนะครับ Wireless Relay Controller 2 Channel ครับเลือก Zigbee Hub ที่เรามีอยู่นะครับผมเป็น Hub E1 ให้เราสังเกตจังหวะการกระพริบของหลอด LED นะครับจังหวะแบบนี้จะไม่ได้อยู่ในโหมด Pairing นะครับถ้าโหมด Pairing ต้องกระพริบทีๆดังนั้นเดี๋ยวผมจะทำการรีเซ็ตตัวสวิตช์ก่อนนะครับเพื่อให้เข้าสู่โหมด Pairing
เจอแล้วนะครับก็จะได้มา2 Channel นะครับแล้วก็แตะที่ดันโอเคตอนนี้เราได้สวิตช์ของเราเข้ามาในแอป Akala Home เรียบร้อยโอเคสามารถสั่งงานได้เลยจากนั้นไปดูที่รายละเอียดภายในกันนะครับไปที่ Accessory นะครับไปที่สวิตช์ของเรานะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าที่ด้านล่างนะครับก็คือจุดเด่นของสวิตช์รุ่นนี้สามารถวัดค่าการใช้พลังงานได้ครับคือแบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับซ้ายมือสุดก็คือการใช้พลังงานต่อวันนะครับตรงกลางคือต่อเดือนแล้วก็ขวามือสุดก็คือการใช้พลังงานณปัจจุบันนะครับก็คือเป็นแบบเรียลไทม์เวลาเราสั่งออนหรือว่าสั่งเปิดสวิตช์นะครับตัวสวิตช์ก็ทำการอ่านค่าพลังงานที่โหลดหรือว่าหลอดไฟเราใช้นะครับซึ่งหลอดไฟที่ผมใช้เป็นหลอดขนาดเล็กนะครับในการทดลองเนี่ยก็จะกินไฟอยู่ที่ประมาณ1 วัตต์ถ้าเราเปิดเพิ่มอีกดวงนึงซึ่งค่าพลังงานที่แสดงขึ้นมานะครับบางครั้งเราก็อาจจะต้องให้เวลาแอปพลิเคชันประมวลผลสักพักนึงนะครับก็อาจจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาแบบทันทีทันใดไปดูฟังก์ชันเพิ่มเติมนะครับในเมนู Setting มีอะไรให้เราสามารถตั้งค่าได้บ้างครับส่วนแรกก็คือเป็นเรื่องของการเปลี่ยนชื่อนะครับของตัวสวิตช์ตัดลงมาก็คือการกำหนดโลเคชันของสวิตช์ครับแล้วก็ตัดลงมาก็คือฮับที่ตัวสวิตช์เชื่อมต่ออยู่นะครับตัดลงมา Information ตรงนี้ก็คือเราสามารถเข้าไปกำหนดค่าเช่นเราอาจจะไปเปลี่ยนรูปแบบนะครับการแสดงผลเนี่ยนะครับก็คืออย่างสวิตช์1นะครับเราจะกำหนดให้เป็นการแสดงผลในลักษณะสวิตช์หรือว่าหลอดไฟหรือว่าเป็นพัดลมนะครับก็สามารถตั้งค่าได้นะครับเปลี่ยนชื่อได้ครับว่าจะให้เป็นสวิตช์1หรือว่าเป็นไฟบันไดแล้วแต่เรานะครับอันนี้สามารถเปลี่ยนชื่อได้แล้วก็ในเรื่องของไอคอนนะครับส่วนนี้เราก็สามารถเปลี่ยนไอคอนให้สอดคล้องกับอุปกรณ์ที่สวิตช์ควบคุมได้นะครับแล้วก็ถัดลงมาครับก็คือเป็นเรื่องของการแจ้งเตือนครับอันนี้ก็สามารถกำหนดค่าการแจ้งเตือนได้ซึ่งแต่ละ Channel ก็สามารถตั้งค่าได้เหมือนกันในส่วนของ More Setting ครับก็จะเป็นเมนู Switch Interlock ครับโอเค Interlock คืออะไรลองมาทดสอบกันครับ Interlock ก็คือการกำหนดให้สวิตช์ทำงานแค่ Channel ไหน Channel 1เท่านั้นนะครับไม่สามารถทำงานพร้อมกันได้เมื่อเรากดอีก1 Channel ก็จะเป็นการปิดอีก1 Channel ไปด้วยนะครับโอเคอันนี้คือ Interlock ครับฟังก์ชันต่อไปครับก็คือการสร้าง Automation นะครับแล้วก็ถัดลงมาคือการสร้างซีนนะครับถัดลงมาก็คือการบันทึกการทำงานของตัวสวิตช์นะครับก็เราสามารถมาดูย้อนหลังได้ฟังก์ชันสุดท้ายก็คือเกี่ยวกับความแรงของสัญญาณ Zigbee ครับอันนี้ก็เราก็มาดูความแรงสัญญาณได้ครับที่เหลือก็จะเป็นข้อมูลทั่วไปของตัวสวิตช์ครับต่อไปเป็นตัวอย่างการสร้าง Automation โดยผมจะสร้าง Automation โดยใช้ Motion Sensor ของ Akala นะครับมาสั่งงานให้สวิตช์ทำงานแล้วก็ไปที่เมนู Setting ก็ได้นะครับแล้วก็ไปที่เมนู Automation ครับจากนั้นเลือก Create แล้วก็สร้างเงื่อนไขนะครับ if ถ้า Motion Sensor นะครับ Motion Detect ก็คือตรวจจับความเคลื่อนไหวได้เด่นนะครับให้ไปสั่ง Wireless Relay Control ของเรานะครับโดยผมให้สั่งเป็น Turn on Switch 1ครับจากนั้นก็เซฟตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อให้เราเข้าใจสั้นๆง่ายๆก็ได้นะครับหรือว่าเราจะใช้ที่แอปพลิเคชันแนะนำก็ได้แล้วก็กดโอเคเราก็จะได้คำสั่งเปิดไฟนะครับต่อไปนะครับเราก็สร้างอีก1 Automation นะครับเพื่อสั่งปิดเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ Add Motion Sensor นะครับ
เราก็เลือก no motion has been detect ครับในส่วนนี้เราสามารถกำหนดระยะเวลาได้นะครับว่าถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวเป็นเวลาเท่าไหร่ต่ำสุดได้1นาทีเมื่อไม่พบการเคลื่อนไหว1นาทีก็ให้สั่งปิดสวิตช์ turn off สวิตช์1 save ตอนนี้เราได้ automation 2 automation นะครับก็คือเมื่อ motion sensor ตรวจจับความเคลื่อนไหวได้ก็ให้สั่งเปิดไฟครับเมื่อไม่มีการเคลื่อนไหวเป็นเวลา1นาทีก็ให้สั่งปิดไฟเราก็มาทดสอบกันเลยครับตอนนี้ motion detect ได้แล้วก็สั่งเปิดไฟขึ้นมาแบบนี้ครับจากนั้นก็รอประมาณ1นาทีครับเมื่อ motion ไม่พบการเคลื่อนไหวก็จะสั่งปิดไฟสำหรับปัญหาที่ผู้ใช้สินค้าอาคาร่าที่เป็นเวอร์ชันจีนจะได้เจอนะครับก็คือเรื่องอาการหน่วงเวลาเราสั่งงานเนี่ยการตอบสนองเนี่ยหรือว่าการอัปเดตสถานะบางครั้งก็อาจจะต้องรอสักพักหนึ่งครับมีการหน่วงให้เราเห็นซึ่งผู้ใช้ในฝั่งที่ใช้อุปกรณ์มือถือที่เป็น Android เนี่ยก็อาจจะหลีกเลี่ยงไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าไม่มีตัวเลือกสำหรับผู้ใช้ที่ใช้มือถือฝั่ง Apple นะครับหรือว่า iPhone เนี่ยอันนี้ยังมีตัวเลือกนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ Akara สามารถไปใช้งานร่วมกับ Apple HomeKit ได้ซึ่งก็จะเข้ามาแก้ปัญหาในส่วนนี้นะครับก็เนื่องจากว่าอาการหน่วงเนี่ยจะไม่เหมือนกับเราใช้กับแอป Akara Home นะครับเรามาทดสอบการตอบสนองเมื่อใช้กับ Apple HomeKit ครับทั้ง2 Channel ตอนนี้ออนอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะสั่งปิดซึ่งผมก็จะสั่งพร้อมกันทั้ง2 Channel เลยนะครับลื่นๆแบบนี้เลยซึ่งถ้าเราไปเปรียบเทียบกับ Akara Homeสถานะยังอัปเดตยังไม่จบสิ้นเลยครับอันนี้คือเป็นสถานะที่เราสั่งจาก HomeKit เมื่อสักครู่นะครับเราสั่งพร้อมกัน2 Channel ค้างครับงงเลยเพิ่งจะอัปเดตก็คือทำงานไม่ทันนะครับเพราะว่าสื่อสารกับเซิร์ฟเวอร์ทางจีนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็น่าจะเป็นโลคอลนะครับเพราะว่าเราก็มีฮับอยู่แต่ว่ามันเป็นปัญหาที่ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาไม่แก้ให้มันจบนะครับโอเคเมื่อเราสลับมาใช้กับ HomeKit ต่างกันซะอย่างนั้นใช้ดีกว่าอีกโอเคอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะเลือกใช้สินค้าของ Akara ที่เป็นเวอร์ชันเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับก็ต้องคำนึงถึงส่วนนี้ด้วยนะครับว่าอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยเป็นฝั่ง Android หรือว่า Apple นะครับถ้าใช้ Apple เนี่ยก็จะได้เปรียบในส่วนนี้นะครับสำหรับการสร้าง Automation กับ Apple HomeKit ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับโดยผมจะใช้อุปกรณ์ตัวเดียวกันนะครับกับที่ใช้กับ Akara Home เราก็เลื่อนมาที่เมนูด้านล่างเนี่ยนะครับก็จะมีคำสั่งเพิ่มการทำงานอัตโนมัติเลือกเมนูด้านล่างสุดนะครับเซนเซอร์ตรวจพบบางอย่างแล้วก็ไปที่ส่วนของ Office นะครับเลือกเป็น Motion Sensor ครับตัวนี้ของที่เราแอดไว้ถัดไปเมื่อตรวจพบการเคลื่อนไหวก็ให้ไปสั่งเปิดสวิตช์นะครับเราก็เลือก Channel ไหนก็ได้ครับหรือว่าจะทั้ง2 Channel ก็ได้แบบนี้นะครับแล้วก็แตะเสร็จสิ้นไปแล้วก็สามารถสั่งปิดได้เช่นกันครับแล้วก็เพิ่ม Automation ไปสร้างเหมือนเดิมครับเลือก Motion Sensor ตัวเดียวกันแล้วก็เลือกหยุดตรวจการเคลื่อนไหวครับถัดไปอันนี้ก็คือก็สั่งปิดเสร็จสิ้นตอนนี้เราก็ได้2 Automation นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับเมื่อ motion sensor ตรวจพบการเคลื่อนไหวก็ให้สั่งเปิดไฟแล้วก็เดี๋ยวรอประมาณน่าจะ1นาทีเหมือนกันนะครับผ่านไป1นาทีเมื่อไม่พบการเคลื่อนไหว automation ก็สั่งปิดไฟตามที่เราได้ตั้ง automation ไว้ครับต่อไปเป็นการสั่งงานด้วยเสียงด้วย Siri โดยตอนนี้ผมตั้งชื่อสวิตช์ชื่อว่าไฟทดสอบเปิดไฟทดสอบโอเคทดสอบเปิดแล้ว ปิดไฟทดสอบ โอเคทดสอบปิดแล้ว
สำหรับการใช้งานร่วมกับ Home Assistant นะครับผมทดสอบกับ Zigbee to MQTT ซึ่งค่าที่สามารถนำเข้ามาในระบบได้เนี่ยก็จะมากกว่าการใช้แอปปกตินะครับด้านบนเลยนะครับก็คือ power นะครับค่าพลังงานไฟฟ้าที่อ่านได้ถัดลงมาก็คือ energy คือการใช้พลังงานไฟฟ้าโดยรวมนะครับแล้วก็มีในส่วนของอุณหภูมิของตัวสวิตช์ครับมีการแสดงค่าแรงดันครับแล้วก็ค่าของกระแสไฟถัดลงมาก็คือเป็นในส่วนของ power outage คือตัวนี้ก็มีการนับกรณีที่อาจจะเกิดไฟดับนะครับไฟดับกี่ครั้งนะครับแล้วก็มีฟังก์ชัน power outage memory สามารถจดจำค่าก่อนไฟดับได้ก็คือเหมือนกับ power on state นั่นนะครับประมาณนี้นะครับจำค่าก่อนไฟดับได้ตรงนี้เราก็สามารถปิดหรือเปิดก็ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ interlock ก็สามารถตั้งค่าได้เช่นกันซึ่งก็ถือว่าโอเคครับฟังก์ชันโดยรวมสามารถใช้กับ Home Assistant ได้ไม่มีปัญหาครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ iProshop DIY ด้วยนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับถ้ามีข้อมูลส่วนไหนผิดพลาดต้องขออภัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ